นิสัยคนไทยกับนิสัยคนต่างชาติที่เราคบเนี่ยคือเขาต่างกันยังไงครับเอาจริงๆเนาะคือถ้าเรื่องความแตกต่างเรื่องนิสัยเนี่ยคือหลักๆเลยที่เราอาจจะเคยมีแบบประสบการณ์คบคนไทยเนาะส่วนมากเราจะเจอเหมือนหลักๆเคยแบบว่าเขาจะชอบเหมือนว่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเหมือนว่าเรื่องอดีตเอามาแบบอันไหนที่แบบกินใจอย่างเช่นเราอาจจะเคยคบกับแฟนเก่าอย่างนี้เนาะเขาก็เหมือนแบบจะเอามาพูดมาอันนี้ข้อเสียก่อนนะแต่ว่าข้อดีก็มีข้อดีก็มีไม่อันนี้พูดถึงข้อเสียก่อนก็คือแต่สำหรับถ้าทางต่างชาติเนาะเขาเหมือนว่าอดีตเธอจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่สนใจก็ให้มันผ่านไปคือเอาตรงเนี้ยปัจจุบันดีที่สุดแล้วก็ที่เราจะเจอเหมือนเป็นวัยที่ใกล้เคียงกันด้วยกับคนไทยนะมันก็เลยเหมือนว่าเราไม่เคยเจอคนที่เรามีอนาคตกับเขาด้วยแต่สำหรับคนนี้เขาก็จะมีอนาคตกับเราตลอดเหมือนไปอย่างเช่นซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรเขาก็จะคิดเผื่อไว้ว่าอนาคตเนี่ยถ้ามีลูกเรามาด้วยกันนะอย่างเงี้ยหรือว่าไปอย่างเช่นรถอนาคตต้องมีลูกเราก็ต้องสแตนด์บายไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนข้อเสียเนาะเอาง่ายๆเรื่องภาษาเนี่ยก็คือภาษากำแพงเป็นกำแพงหนักมากแต่ดีที่ว่าเขามีพี่ชายที่สามารถพูดไทยได้บางทีที่เราไม่เข้าใจกันพี่เขาก็จะมาเคลียร์ให้ว่าอย่างเช่นเราสื่อสารแบบนี้แต่เขาเข้าใจเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าใจกันแต่ว่าถ้าคนไทยก็คือมีอะไรแล้วก็คือสามารถพูดได้เลยเนาะใช่ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือต่างชาติเนี่ยถ้ามีอะไรพูดตรงนี่คือเขาแบบโอเคยอมรับปรับเปลี่ยนแต่ว่าบางทีเนาะถ้าที่เราเคยคุยกับคนไทยบางทีเราพูดตรงกลายเป็นว่าเป็นทะเลาะกันแล้วมันก็เป็นความรุนแรงมากขึ้นเหมือนทะเลาะกันหนักขึ้นทั้งที่เราพยายามที่จะมาเคลียร์ว่าเนี่ยเรามีข้อเสียตรงนั้นเธอมีข้อเสียตรงนี้เรามาปรับไหมดูเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าหรือเปล่าใช่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอาจจะเป็นเพราะแบบคนไทยที่เราเคยเขาอาจจะเป็นแบบรุ่นเดียวกันเนาะใช่อาจจะเหมือนรุ่นเดียวกันเพราะว่าคือรุ่นเดียวกันแล้วมันยังไม่คิดถึงเรื่องอนาคตเนาะเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในช่วงวัยกำลังเด็กด้วยมันก็เลยไม่คิดว่าอนาคตเราจะต้องเดินไปในทางไหนอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเขาคือเขาคิดตลอดเหมือนเขาความเป็นผู้ใหญ่ด้วยแหละเขาเป็นคนดูดีมากเลยที่ฟังดูเป็นคนดีมากเลยก็คือรู้สึกประทับใจนะเพราะว่าคือคุยกันไม่ว่าจะเป็นแบบช่วงตั้งแต่3-4 เดือนเนาะที่คุยกันคือช่วง1-2 เดือนนี่เราไม่คิดอะไรมากเพราะว่ามันเป็นเริ่มต้นและเราก็ไม่คาดหวังด้วยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่สำหรับเขาคือเริ่ม3-4เนี่ยเดือนที่3ที่4เขาก็อยากไปเที่ยวที่บ้านฉันไหมไปแบบหาครอบครัวไหมอย่างนี้เขาก็จะมีการพูดแต่เราด้วยความไปต่างประเทศเราก็กลัวเนาะเราก็กลัวจะมาหลอกฉันหรือเปล่าจะมาหลอกเราหรือเปล่าคือกลัวไงตอนนั้นด้วยความกลัวแต่ว่าตอนนี้เราก็ไว้ใจเขาได้แล้วแล้วก็ไปเที่ยวไปเจอแม่เขาก็น่ารักลูกเขาก็น่ารักเพื่อนก็น่ารักด้วยแล้วแบบมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเป็น culture shock มีไหมเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกเหรอสำหรับแบบวัฒนธรรมแบบต่างกันอะไรเงี้ยแบบไม่เข้าใจกันเพราะวัฒนธรรมต่างกันอะไรเงี้ยมีไหมเอาจริงๆก็มีนะอย่างเช่นอะไรบ้างเรื่องแบบว่าเรื่องการกินเนาะการกินเนี่ยคือของเรานี่จะเป็นแบบว่าการกินแบบจะมีมารยาทอันนี้พูดเลยอันนี้พูดตรงๆคือการกินเนี่ยจะเป็นเรื่องมารยาทแล้วก็แต่สำหรับเขาเนี่ยเขาจะเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนี่ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เอาง่ายๆบางทีเราก็แอบจะช็อกอยู่เพราะว่าเขาก็จะกินแบบอันนี้ถ้าผู้ชายนะถ้าผู้หญิงก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าผู้ชายเนาะเขาก็จะกินแบบเหมือนว่าอย่างเช่นกระดูกอย่างเงี้ยเขาก็จะคายข้างจานไปเลยไม่ได้มีแบบทิชชู่หรือว่าเอาไว้แบบข้างบนจานที่เราเคยทำเขาก็จะทิ้งไว้ที่โต๊ะอะไรอย่างงี้กองไว้ซึ่งเราแบบพอพาเขาไปกินอาหารไทยเขาบอกว่าเธออย่างนี้มันไม่ได้นะเธอต้องเอาทิชชู่ห่อถ้าเธอจะคายพวกเศษอาหารเศษกระดูกไว้อย่าเอาไว้ที่โต๊ะต้องเอาแบบทิชชู่ห่อหรือไม่ก็ขอจานรองกับเขาอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้
เพราะว่าเขากินกระดูกเขาก็คายใส่ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะแบบติเขาอยู่บอกว่าให้ปรับนะแล้วก็2ก็คือแบบเขาอาจจะเป็นคนชอบกินอาหารร้อนซึ่งที่ไทยเนี่ยจะไม่แบบคือเอาง่ายๆอาหารเย็นอาหารร้อนเราก็กินได้หมดถูกไหมแต่ของเขาอาหารมันต้องร้อนตลอดนะไม่ร้อนฉันไม่กินนะซึ่งเป็นเรื่องที่เราแบบปวดหัวมากเวลาที่เราจะพานางไปกินข้าวอะไรคือถ้าไปทางฝั่งนู้นไปกินข้าวที่นั่นคืออาหารเขาร้อนตลอดนะคือเขาจะอุ่นเขาจะทำแบบร้อนๆให้เลยเพราะว่าทางนั้นเขาชอบกินร้อนอยู่แล้วถ้าแบบเป็นข้าวราดแกงแบบบ้านเราก็ไม่ได้ดิใช่ไหมต้องทำร้อนไม่ร้อนไม่กินทำร้อนให้เลยถ้าไม่ร้อนคือฉันไม่กินนะอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบปวดหัวมากเราก็เลยตัดปัญหาว่าไปร้านอาหารที่เป็นแบบตามสั่งหรือเป็นร้านอาหารที่เราเป็นออเดอร์เมนูสั่งเอาละกันให้เขาทำมาร้อนๆเลยอาหารไม่สดดิก็คือถ้าของเราเนี่ยเราก็กินได้เนาะแต่ของเขาคือไม่กินเลยต้องกินอาหารร้อนๆใช่เขากินอาหารร้อนๆแล้วก็ทุกคาบนี่จะต้องมีน้ำซุปด้วยต้องมีน้ำซุปด้วยใช่คนจีนเขาชอบกินน้ำซุปกับข้าวด้วยนะคือเขากินข้าวแล้วก็ต้องมีซุปเคยทะเลาะกับเขาไหมเรื่องทะเลาะหรอจริงๆชีวิตคู่มันก็มีบ้างความไม่เข้าใจเนาะเคยมีทะเลาะนะด้วยความที่เราเป็นเด็กบางทีเราอาจจะเหนื่อยกับงานแล้วความห่างไกลบางทีเราก็มีง้องแง้งมีทะเลาะชวนเขาทะเลาะบ้างแต่ข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นคนใจเย็นแล้วเขาบอกว่าเขาก็คือพูดกับเราตรงๆเลยว่าไม่ชอบนะถ้าจะแบบไม่มีเหตุผลอะไรก็จะมีอารมณ์ร้อนใส่กันคือเขาไม่ชอบเพราะต่างคนต่างเหนื่อยแล้วเราก็เลยแบบถ้ายิ่งมาอารมณ์ร้อนมาทะเลาะกันเนี่ยมันยิ่งแบบหนักแล้วมันจะพังไปเลยคือเขาใจเย็นมีข้อดีตรงนี้แหละก็เลยทำให้การทะเลาะมันเบาบางแล้วก็ลดน้อยลงก็คือเขาไม่มาเถียงกับเราอย่างเงี้ยคือเขาไม่เถียงแต่เขาก็จะมีเหมือนว่าถ้าเขาทนไม่ได้เขาก็พูดตรงเหมือนว่าแบบนี้ไม่โอเคนะเขาก็จะพูดเลยแล้วไม่ทะเลาะกันหรือว่าเข้าห้องใครห้องมันเหรอเคยมีตอนนั้นเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นทะเลาะกันหนักตอนนั้นทะเลาะคือเหมือนว่าขึ้นเสียงใส่กันเลยนี่แหละคือเรานะเป็นคนขึ้นเสียงแล้วเขาเดินหนีออกจากบ้านเลยตอนนั้นเราช็อกเราตกใจมากเราตกใจที่เขาแบบเดินออกไปทั้งที่เขาอยู่ที่ไทยแล้วเขาแบบเดินออกไปไม่รู้ไปไหนแล้วก็ขับรถอ้อมหาจนไปเจอเขาอย่างนี้เราก็สบายใจยิ่งแบบกลัวเพราะเขาบอกว่าคือกลับมาเขาก็บอกว่าถ้าทะเลาะแล้วมาขึ้นเสียงใส่เขาแบบนี้เขาไม่เอานะเขาจะแบบกลับมาเลยเราก็เลยไม่ทะเลาะแล้วมันเรื่องอะไรทำไมมันรุนแรงตอนนั้นเป็นเรื่องงานด้วยความตอนนั้นเราทำงานพลาดนี่แหละแล้วเดี๋ยวนะตอนนั้นก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่เหมือนงานเราพลาดแล้วเราก็จะแบบหงุดหงิดทำไมแบบเราทำไม่ดีเลยเขาก็บอกใจเย็นๆล่ะเราก็เลยเหมือนพูดว่าเธอไม่ได้มาอยู่จุดนี้เธอไม่รู้หรอกอะไรแบบเราก็จะพูดให้เขาก็คือเรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่องเท่าไหร่ใช่ก็มีไม่ค่อยเป็นเรื่องตอนนั้นก็คือเกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้เลยใช่ก็แสดงว่าเราก็โตขึ้นดิเราคบกับเขาเราก็โตขึ้นเราก็กลายเป็นคนที่ดีขึ้นใช่เหมือนเราก็ใจเย็นมากขึ้นเพราะว่าทำงานคือเขาบอกว่าเวลาเจอปัญหาเนี่ยก็อย่าไปเครียดกับมันมากค่อยๆคิดค่อยๆหาทางแก้คือทุกปัญหามีทางแก้ได้ใช่เหมือนเป็นครูโดนสอนใช่เหมือนเขาเป็นครูเขาเป็นอาจารย์เราเป็นครู